วันนี้คิสคุกกิ้งจะชวนน้องๆมาทำเยลลี่น่ารักกันค่ะ ไปทำเยลลี่หมีภูพร้อมๆกันเลย เราจะเริ่มจากต้มนมสดกันก่อนนะคะ ข้อสำคัญเลยก็คือต้องต้มนมจนเดือดจัดเลยนะ พอนมเดือดแล้วนะคะก็ใส่ผงวุ้นเจลาตินรสมะม่วงลงไปค่ะผงวุ้นเจลาตินรสมะม่วงนะคะก็จะให้สีเหลืองคนให้ละลายค่ะพอละลายดีแล้วนะคะก็ตักใส่ภาชนะค่ะแล้วก็นำไปแช่เย็นจนกว่าจะเซ็ตตัวเลยนะในระหว่างรอนะคะเรามาเตรียมช็อกโกแลตสำหรับตกแต่งหน้ากันค่ะพอละลายช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะคะก็นำใส่ถุงค่ะแล้วก็นำมาวาดตาจมูกคิ้วและปากของหมีภูแบบนี้ค่ะพอวาดเสร็จแล้วนะคะก็รอให้ช็อกโกแลตแข็งตัวแป๊บนึงค่ะแล้วพอเยลลี่ของเราเซ็ตตัวดีนะคะก็นำออกมาตกแต่งหน้าได้เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเยลลี่หมีภูวิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคลิปหน้านะคะ Kiss Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตามคลิปกันด้วยนะ